วัสดีครับผมเจอกันอีกคลิปครับผมมือนี้มารับงานเหมาด้านหน้าครับผม15 ไร่ครับแปลงนี้แม่อ้อยนะครับแล้วก็ปลูกอ้อยเป็นแม่อ้อยเบิดนะครับ15 ไร่รับงานมาอยู่100,000ครับผมของงานว่า100,000จะไปบ่พอเฮ็ดได้ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นนะครับ15 ไร่เดี๋ยวเป็นให้กะไว้ว่าอยู่ก็เฮ็ดถึงวันตะขาในแหละครับผมเฮ็ดตะไคร้ละหาไร่คือจะโอเคอยู่นะครับเป็นไหนโอ้ไปเนี่ยมันรถตกลุกกันหน้าแบบนี้ค่ะไอ้เมื่อกี้กุลนาเด็กกัน15 ไร่เนาะแปลงเนาะเมาไว้100,000ครับแปลงนี้นักเลี้ยวให้ที่3ครับเฮ็ดมือละให้ครับผมดูแล้วครับเป้าหมายอีกยาวไกลครับผมก็เฮ็ดไปเลยนะครับงาน100,000เฮ็ดแล้วไว้เดี๋ยวก็สิบ่จ่ายเงินนะครับขออย่าตั้งกองจะเข้าครับผม